แล้วผมมองไปแล้วเห็นเด็กเด็กน้อยพระคัมภีร์บอกว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเด็กเองไหมครับฮาเลลูยาพี่น้องในเช้านี้เราจะนมัสการพระเจ้าแบบเด็กๆเองไหมครับอาจจะไม่ต้องแบบลีลาเหมือนเด็กก็ได้นะครับแต่ใจเราเหมือนเด็กเองไหมครับเมื่อใจเราเหมือนเด็กหน้าเราจะเหมือนเด็กด้วยเองไหมครับขอคนที่รู้สึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่ลุกขึ้นยืนและมัสการพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะก็มาพบพระพักพระเจ้าด้วยกันในเช้านี้โอ้ฮาเลลูยาเข้ามาด้วยหัวใจที่ใสใสและบริสุทธิ์พระเจ้าบอกว่าผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นจะเห็นพระเจ้าให้เราได้พบพระองค์ด้วยกันในเช้านี้ให้เราได้เห็นพระองค์ให้เราเห็นพระพักอันงดงามของพระองค์โอ้เข้ามาข้างหน้าก็ได้ครับพี่น้องทุกครั้งฉันมองพระพักพระองค์สดใสงดงามยิ่งใจฉันมั่นใจจะเชื่อฟังคำติดตามพระองค์อย่างซื่อตรงทุกครั้งฉันมีทุกนาทีจิตใจฉันคอยพระคุณพระหัตถ์พระองค์ต้องเปิดตาเราเปิดตาให้เห็นความจริงให้เห็นความบริสุทธิ์ของพระองค์ให้เห็นความบริสุทธิ์ให้เห็นในความชอบธรรมโอ้ใจของฉันสันติสุขก็มหาพระองค์ในความรักของพระองค์เอเมนใจฉันมั่นใจจะเชื่อฟังคำติดตามพระองค์อย่างซื่อตรงทุกครั้งฉันมีทุกนาทีจิตใจฉันคอยพระคุณต้องเปิดตาเราเปิดตาให้เห็นความจริงให้เห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้เห็นความบริสุทธิ์ให้เห็นในความชอบธรรมโอ้ใจของฉัน
เสด็จพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงเปิดตาให้เห็นความจริงของพระองค์เปิดตาเห็นความบริสุทธิ์ของพระองค์โอ้สรรเสริญพระเจ้าขอบพระเจ้าที่เราอยู่ที่นี่เพื่อสรรเสริญนมัสการพระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทับอยู่เหนือการสรรเสริญของลูกของพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พี่น้องในเช้านี้เราจะนมัสการพระเจ้าสุดใจใช่ไหมครับอเมนบอกข้างสุดใจใจสุดใจใจฮาเลลูยาอย่าลืมว่าที่นี่จะไม่มีใครทุกคนเป็นเด็กหมดไม่มีผู้อาวุโสเราเป็นเด็กของพระเจ้าราชาเรามาวิงวอนเรามาชำระและสาธิตอยู่ในท่ามกลางพวกเราเอเมนเอาใจเราเพียงรอคอยจะได้พบพระองค์เอายืนในเงาของพระสิริศิลาที่เราจะทูลชีวิตของเราอยู่กับพระองค์โอ้ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความไว้วางใจอยู่ในพระองค์อ้าวพระเยซูฮาเลลูยา
ี่น้องเราเดินกับพระเจ้าเราไม่กลัวสิ่งใดไหมครับว่าเราชีวิตของเราก็อยู่ในพระเจ้าเมื่อเราขาดกำลังกำลังก็อยู่ในพระเจ้าใช่ไหมครับเมื่อเรากวนกวายความไว้วางใจก็เราก็อยู่ในพระเจ้าเพราะรู้ว่ามีผู้หนึ่งที่รักเรามากที่สุดและในพระธรรมสุรีบอกว่าพระองค์จะให้ความดีและความรักงดงามของพระองค์ติดตามตลอดชีวิตเราตลอดชีวิตเราเอเมนไหมครับแม้เราเดินหุบเขาเงาพระจุลาความรักพระองค์ยังติดตามตลอดชีวิตของเราและความรักของพระองค์งดงามโอ้ยพระเจ้าเราจึงเต็มใจยิ้มมาสรรเสริญพระนามพระองค์เอาฉันเต็มใจมากล่าวถ้อยคำสรรเสริญตั้งใจให้เป็นนักเพื่อผู้ชาฉันได้พบพระเจ้าวันนี้ถ้าเราไม่รู้จักพระเจ้าพี่น้องชีวิตเราจะเป็นอย่างไรไม่ต้องบอกคนข้างก็ได้นะครับบอกตัวเองหลายคนอาจจะอยู่ในคุกก็ได้นะครับหลายคนอาจจะตายไปแล้วก็ได้หรือโอ้ไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไรไม่ต้องแต่ไม่ใช่เพราะเราดีไม่ใช่เพราะเราเก่งกาจไม่ใช่เพราะเราฉลาดไม่ใช่เพราะเรามีความสามารถเยอะแต่เพราะพระเจ้ารักเราเองไหมครับแล้วของพระเจ้าที่หัวใจเรามันไม่ได้แข็งแกร่งแบบจนความรักพระเจ้าละลายไม่ได้แต่ขอบพระเจ้าที่พระเจ้ากระเทาะหัวใจเราและให้หัวใจเรานั้นเปิดต่อพระองค์ผมเชื่อว่าหลายคนเข้ามาเชื่อพระเจ้าครั้งแรกอาจจะทำไมเห็นคนข้างๆเขาร้องไห้เราอยากร้องไห้บ้างไม่ใช่เพราะเขาไม่ใช่มีใครทำอะไรให้เขาเจ็บมา
แต่ผมเชื่อว่าเขาทราบซึ่งในความรักของพระเจ้าไม่ต้องเราอยากให้เรานั้นลึกในความรักของพระองค์รู้ว่าที่ไม้กางเขนนั้นมีค่ามากมายเพียงใดเพราะเรานั้นมีค่าวันนี้ใครมองว่าตัวเองนั้นด้อยค่าไม่ต้องวันนี้จงคิดใหม่เพราะเรานั้นมีค่ามากแม้เงินทั้งโลกก็ไม่สามารถตีราคาเท่าชีวิตของเราได้เพราะพระเยซูนั้นมาสิ้นพระชนเพื่อเรานั่นค่าชีวิตของเราจึงเท่ากับพระเยซูโอ้พระเจ้าไม่ต้องเริ่มต้นในการขอบคุณพระเจ้าสิครับขอบคุณพระองค์ขอบคุณในความรักนั้นที่เราได้รับนั้นเราได้รับความรักนั้นแม้เราไม่สมควรโอ้พระเจ้าโอ้ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระ
เราจากใจของเราจากหัวใจของเราเลือกยิ่งกว่ามหาสมุทรและชีวิตข้าต้องการเพียงพระองค์ไม่มีผู้ใดเติมใจข้าได้เต็มเช่นนี้ล้นด้วยความชื่นชมมีเพียงพระองค์พระสูงถึงเมืองสวรรค์ลึกยิ่งกว่ามหาสมุทรชีวิตข้าต้องการเพียงเราไม่มีผู้ใดเติมใจข้าได้เต็มเช่นนี้ล้นด้วยความชื่นชมมีเพียงเราเพียงผู้เดียวมีเพียงพระองค์มีเพียงพระองค์เพียงผู้เดียวโอ้ฉันรักพระเจ้าพระองค์เพียงผู้เดียวพระองค์เพียงผู้เดียวเราขอโฟกัสที่พระเยซูเพียงผู้เดียวพระเจ้าพระองค์จะอยู่เหนือทุกสิ่งในชีวิตของเราพระองค์จะโดดเด่นที่สุดในชีวิตของเราขอบพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเราฮาเลลูยาพระองค์เป็นทุกสิ่งในชีวิตของเราเราได้พระองค์เราได้ทุกสิ่งเราจะแสวงหาพระองค์เป็นสิ่งแรกเป็นผู้แรกพระเจ้าพระเจ้าฉันนมัส
ี่คือสิ่งที่เราจะเดินต่อไปจะนามัสการพระนามพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของท่านทรงเป็นพระเจ้าชีวิตของฉันชีวิตของฉันแด่พระเจ้าแด่พระเจ้าพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่รักของฉันพระองค์เท่านั้นฉันกล้าบูชาใกล้พระเจ้าวางชีวิตของท่านไว้แทบพระบาทขององค์พระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราได้เทิดทูนไม่ใช่หรือและถ้าหากพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวที่อยู่เหนือทุกสิ่งเป็นเวลาที่เราได้มอบชีวิตของเรามอบถวายแด่พระเจ้าผมอยากจะเปิดโอกาสในช่วงเวลาสักครู่หนึ่งสั้นๆนี้ให้ท่านได้อธิษฐานสารภาพความตั้งใจของท่านเป็นเวลาที่ท่านนำมาสนทนากับพระองค์บอกถึงความตั้งใจเช้านี้ที่เราได้เฝ้าเดี่ยวร่วมกันท่านอยากจะมอบถวายเครื่องบูชาที่มีชีวิตคือตัวท่านอย่างไรให้กับพระเจ้าดนตรีได้พาเราต่อไปสักครู่หนึ่งให้ท่านได้พูดคุยกับพระเจ้าพูดคุยกับพระเจ้าต่อไปนะครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาเนคูราบาบายานิเดเซเมื่อข้าพเจ้าได้นมัสการพระองค์พระเจ้าทรงโปรดนำข้าพเจ้าได้นึกถึงการทรงสร้างของพระองค์ดูเถิดเมื่อครั้งการทรงสร้างในปฐมกาลนั้นพระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งที่มีความเฉพาะเจาะจงด้วยว่าแม้แต่สัตว์ก็มีสัตว์ที่มีหลายสายพันธุ์และมีความเฉพาะเจาะจงเมื่อข้าพเจ้าพิจารณาในแต่ละสายพันธุ์นั้นดูเถิดในแต่ละบุคคลในแต่ละชีวิตก็มีความเฉพาะเจาะจงเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์พระองค์ไม่ได้สร้างมนุษย์ให้เป็นเหมือนกันแต่ทรงสร้างตามพระอัจฉริยะของพระองค์คือมีความเฉพาะเจาะจงพระเจ้าทรงนำให้ข้าพเจ้าได้นึกถึงคำที่บอกว่าเฉพาะเจาะจงในชีวิตดูเถิดบุตรของเราเอ๋ยเราเป็นพระเจ้าที่สร้างเจ้าอย่างเฉพาะเจาะจงเราไม่ได้สร้างเจ้าตามแบบกลุ่มตามแบบคนรอบข้างแต่เราสร้างเจ้าตามแบบเราที่เป็นพระเจ้าที่มีนามว่าเราเป็นคือมีความเฉพาะเจาะจงฮาเลลูยาสิ่งที่เจ้าเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือสิ่งใดก็ตามเราได้ออกแบบหนทางของเจ้าอย่างเฉพาะเจาะจงจงมั่นใจเถิดและจงรับเราเป็นพระเจ้าที่เฉพาะเจาะจงในชีวิตของเจ้าอย่าเชื่อเพราะว่าคนรอบข้างเชื่ออย่าเชื่อเพราะว่าคนเราเป็นกลุ่มเดียวกันแต่จงรับเราเป็นพระเจ้าที่เฉพาะเจาะจงในชีวิตของเจ้าเพื่อเราจะเข้าไปเยียวยาเข้าไปดำเนินและวางแผนและนำเจ้าอย่างเฉพาะเจาะจงในชีวิตของเจ้าดูเถิดไม่มีสิ่งใดบังเอิญในชีวิตของเจ้าเพราะเราได้วางแผนชีวิตของเจ้าตั้งแต่เจ้าอยู่ในครรภ์มารดาตั้งแต่ก่อนเริ่มร่างสร้างโลกนี้ขึ้นมาใช่พระองค์เจ้าเป็นบุตรที่รักของเราและเรารักเจ้าอย่างเฉพาะเจาะจงพระเจ้าสำแดงเรื่องนี้แล้วระหว่างที่นมัสการข้าพเจ้าสัมผัสถึงว่าพระเจ้าทรงรักเรามากบางคนหลายครั้งรู้สึกว่าไม่มีใครรักไม่เป็นที่รักของใครพระเจ้าอยากหนุนใจเราว่าเจ้าเป็นบุตรที่รักของเราเจ้าเป็นที่รักของเราถึงแม้ว่าไม่มีใครรักเจ้าเลยแต่เราก็ยังรักเจ้าถึงแม้ว่าเจ้ามีชีวิตที่เป็นอย่างไรก็ตามเราก็ยังรักเจ้าแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะความรักของเราเป็นรักนิรันดร์ที่ให้กับเจ้าจงมั่นใจในความรักของเราเถิดจงเข้ามาหาเราใกล้ชิดกับเรา
ฟังเสียงเราและให้สายตาของเจ้านั้นจับจ้องที่เราเจอและจงมั่นใจถือว่าเรานั้นรักเจ้าและเจ้านั้นเป็นที่รักของเราผมอยากให้เราหลับตาของเราลงสักครู่หนึ่งนะครับผมอยากให้ท่านได้ทำสิ่งหนึ่งก็คือหลับตาลงแล้วหันไปโอบกอดคนข้างสักครู่หนึ่งกอดเขาไว้ที่เป็นเพศเดียวกันคือสามีภรรยาผมสัมผัสว่าพระเจ้าอยากจะมาโอบกอดท่านและพระเจ้าอยากให้ทำสัญลักษณ์นี้เป็นดังพระบิดาที่มาโอบกอดบุตรของพระองค์และความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่เจาะจงในชีวิตของท่านและเป็นบทเพลงนี้ที่เราอยากจะวางสิ่งต่างๆลงท่านใดที่รู้สึกว่าความรักพระเจ้าเหือดแห้งหรือท่านใดรู้สึกว่าความรักในโลกนี้ช่างทำให้ท่านบาดเจ็บเหลือเกินกลับมาหาพระเจ้ากลับมาพักลงเหมือนดังที่อยู่ในริมน้ำและท่านได้พักผ่อนหย่อนใจในพระเจ้าวางขาของท่านลงในริมน้ำนั้นและให้ลำธารน้ำนั้นเป็นลำธารแห่งความรักของพระองค์นั้นเข้ามาเติมเต็มในหัวใจของท่านในเช้าวันนี้วางภาระลงที่ลำธารน้ำนั้นให้พระเจ้าได้เติมเต็มในชีวิตของท่านมอบวางทุกอย่างวางลงสิครับพี่น้องที่รักที่นำลงข้านอนยึดพาให้รักพระองค์อบอุ้มไว้จิตใจที่ห้อยอ่อนแรงที่พระองค์ได้เปลี่ยนอบกอดตัวข้าไว้พระองค์เจ้าให้อยู่ในรักที่มั่นคงเพื่อบอกวางทุกอย่างลงภาระที่วางไว้กับพระเจ้ามอบไว้กับพระเจ้าให้รักพระองค์อบอุ้มไว้จิตใจที่ห้อยอ่อนแรงขอพยานของพระเจ้าเคลื่อนไหวโอบกอดคนของพระเจ้าที่นี่ไว้ให้อยู่ในรักที่ให้เราอยู่ในแม่น้ำของพระเจ้าเถิดให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริให้อยู่ในแม่น้ำอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่น้ำแห่งพระเมตตาให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยพระเจ้าต่อไปในแม่น้ำแห่งพระสิริเป็นความรักของพระเจ้าอยู่ในแม่น้ำที่มาถึงเสมอน้ำแห่งพระเมตตาให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้าได้อิ่มเอิบในความรักในแม่น้ำแห่งพระทุกอย่างลงภาระที่หนักลงการนอนหยุดพักให้รักพระองค์โอบอุ้มไว้รับกำลังจากพระเจ้าให้ความรักของพระเจ้าได้แปลเปลี่ยนเป็นกำลังให้กับท่านเป็นความชื่นชมยินดีให้กับท่านวิงวอนต่อพระเจ้าให้เราได้อยู่ในแม่น้ำนี้เถิดให้ข้าอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำแห่งพระสิริอบกอดกับพระเจ้าอบกอดความรักของพระเจ้าเอาไว้เถิดแม่น้ำแห่งพระเมตตาใจที่ได้ยิ้มเอิบด้วยความรักและผ่อนพักในแม่น้ำแห่งพระกรุณาให้ใจที่เหน็ดเหนื่อยล้าได้อิ่มเอิบความรักได้หยุดและผ่อนพัก